สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องอร่อยง่ายสไตล์คุณแดงนะคะเป็นการทำอาหารสำหรับครอบครัวสำหรับสมาชิกทุกๆคนนะคะวันนี้แดงจะทำแกงไทยโบราณที่ทุกคนรู้จักกันค่ะนั่นคือพะแนงหมูไปทำกันเลยค่ะส่วนผสมที่จะใช้มีดังนี้นะคะอันดับแรกก็จะเป็นหมูนะคะแดงใช้สันคอหมูนะคะจำนวน600 กรัมอันนี้แดงล้างทำความสะอาดไปแล้วนะคะในสันคอหมูนี่ก็จะมีมันติดนะคะเวลาเราแกงก็จะนิ่มแล้วก็อร่อยมากๆค่ะพริกแกงแดงใช้พริกแกงพะแนงนะคะ150 กรัมซึ่งเป็นส่วนผสมระหว่างแกงเผ็ดแล้วก็แกงมัสมั่นนะคะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะแดงหั่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงก็หั่นไว้แล้วเช่นกันค่ะใส่หัวกะทิ300 ml หางกะทิ300 ml แล้วก็ใส่มะเขือพวงนิดหน่อยนะคะเครื่องปรุงก็มีแค่2 อย่างค่ะคือน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลานะคะเริ่มจากเปิดไฟเลยนะคะแล้วก็เราก็เอาหัวกะทิลงไปนะคะหัวกะทิลงไปเคี่ยวให้แตกมันนิดหนึ่งนะคะกะทิหอมแล้วก็แตกมันนิดหน่อยแล้วนะคะเดี๋ยวเอาพริกแกงพะแนงลงไปผัดเลยค่ะเติมหัวกะทิไปอีกนะคะพริกแกงหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเราก็จะใส่หมูลงไปเลยนะคะใส่หมูลงไปผัดต่อนะคะเดี๋ยวแดงจะผัดต่อให้สุกอีกสักพักหนึ่งนะคะกำลังผัดหมูนี่เราไม่ใช้ไฟแรงนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเคล็ดลับนะคะถ้าใช้ไฟแรงนี่หมูมันจะแข็งทันทีก็โดนความร้อนเราก็ใช้ไฟกลางๆนะคะผัดมาได้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆกะทิเริ่มแตกมันแล้วค่ะปีน้ำมันขึ้นแล้วนะคะหมูก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวแดงจะเติมหางกะทิลงไปนะคะใช้หางกะทิ300 ml นะคะเติมไปหมดเลยโอ้สีสันน่าทานแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เติมหางกะทิลงไปแล้วก็เร่งไฟนิดหนึ่งนะคะแล้วก็มาปรุงรสกันนะคะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะพะแนงนี่ต้องหวานนิดหนึ่งค่ะใส่น้ำตาลปี๊บไป1 ช้อนนะคะเดี๋ยวให้น้ำตาลละลายแล้วก็ชิมรสชาติก่อนนะคะ
เพราะว่าพริกแกงของเขาไม่แน่ใจว่าเขาใส่เกลือหรือใส่กะปิแค่ไหนต้องชิมรสชาติแต่แดงไม่ได้เติมกะปิอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เติมนะคะเติมน้ำปลาไป2 ช้อนนะคะต่อไปก็จะเติมมะเขือพวงนะคะมะเขือพวงแล้วก็ใบมะกรูดนะคะแล้วก็พริกแดงนะคะเราเติมมะเขือพวงนี่เรากดให้จมน้ำนิดหนึ่งนะคะของแดงนี่จะเป็นแกงมีน้ำนิดหนึ่งนะคะใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆปิดแก๊สเลยค่ะใส่มะเขือพวงไปนิดหน่อยเพื่อนๆดูนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะเดี๋ยวไปตักใส่จานเสิร์ฟกันนะคะแดงตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟค่ะเคล็ดลับในการทำแกงพะแนงให้อร่อยนะคะอันที่1ก็คือเราต้องผัดพริกแกงให้หอมนะคะแล้วก็ที่2เลือกซื้อหมูนะคะต้องใช้หมูนิ่มๆแต่ถ้าหมูแข็งนี่เราก็เอาไปต้มกับหางกะทิก่อนแล้วค่อยมาผัดพริกแกงค่ะรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะขอบคุณที่ติดตามชมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามแดงด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้เห็นในคลิปใหม่ๆของแดงค่ะสำหรับวันนี้แดงขอตัวไปก่อนค่อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ